ต็มกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ค่ะค่ะคุณทิตินันเชี่ยวชาญเรื่องประเทศเวียดนามใช่ไหมคะใช่ค่ะค่ะวันนี้อยากจะให้มาอธิบายถึงบุคคลสำคัญของประเทศเวียดนามที่ชื่อโฮจิมินห์ค่ะประวัติของโฮจิมินห์นะคะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งสหรัฐประชาธิปไตยเวียดนามค่ะโฮจิมินห์เกิดเมื่อวันที่19เมษายนพศ2433ที่หมู่บ้านฮองตรูจังหวัดเงอันตอนบนของประเทศเมื่อวันที่5มิถุนายนพศ2454โฮจิมินห์ได้ย้ายจากเวียดนามไปเป็นพ่อครัวในประเทศฝรั่งเศสประเทศซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมของเวียดนามในขณะนั้นและได้ศึกษาเรียนต่อที่นั่นต่อมาโฮจิมินห์ได้ย้ายจากฝรั่งเศสไปสหรัฐอเมริกาและอังกฤษตามลำดับจากนั้นโฮจิมินห์ได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่จีนซึ่งเมื่อรัฐบาลก๊กมินตั๋งของเจียงไคเช็คเริ่มการปราบปรามคอมมิวนิสต์นั้นโฮจิมินห์ได้หลบหนีจากจีนมายังจังหวัดนครพนมของประเทศไทยโดยได้บวชเป็นพระภิกษุทำการสอนลัทธิคอมมิวนิสต์ให้กับชาวไทยโฮจิมินห์เดินทางกลับมาเวียดนามอีกครั้งในปีพศ2484ด้วยการที่รวบรวมชาวเวียดนามส่วนใหญ่แล้วตั้งเป็นฝ่ายเวียดมินเตรียมแผนที่จะประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสให้ประชาชนชาวเวียดนามโฮจิมินห์ประกาศจัดตั้งคอมมิวนิสต์เวียดนามหลังจากจักรพรรดิบ่าวจ๋ายจักรพรรดิเวียดนามพระองค์สุดท้ายประกาศสละล่าสมบัติเมื่อวันที่2กันยายนพศ2488ซึ่งต่อมาในปีพศ2494เวียดนามได้ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการหลังจากที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสมรภูมิมีเดียนเบียนฟูในปีพศ2502สงครามเวียดนามได้อุบัติขึ้นสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรอื่นๆก็ได้เข้าร่วมสงครามด้วยแต่ผลสุดท้ายเวียดนามเหนือเป็นฝ่ายชนะในปีพศ2518แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่โฮจิมินห์มิได้อยู่ถึงการชื่นชมชัยชนะในปี2518ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่2กันยายนพศ2512ที่บ้านพักในกรุงฮานอยโฮจิมินห์ซิตี้หรือชื่อเดิมไซงอนเป็นชื่อเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนามตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงไซงอนในอดีตเคยเป็นเมืองในการปกครองของเขมรมาก่อนต่อมาเมื่อแยกเป็นประเทศเวียดนามไซงอนเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้เมื่อเวียดนามเหนือยึดได้จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ตามชื่อผู้นำเวียดมินห์คือโฮจิมินห์ค่ะขอขอบคุณคุณทิตินันจันเต็มมากนะคะ